ตามมาทำที่อะไร เพื่อนทำอะไรอยู่ครับที่อะไรกันทำได้เดี๋ยวโชว์เยี่ยวปล่อยมือเป็นไงครับหลังจากเยี่ยวเสร็จแล้วสบายมากสบายครับเพื่อนเยี่ยวที่ไหนครับตอนนี้เยี่ยวเลยเฮ้ยคุยอะไรสัตว์เฮ้ยคุยอะไรอ่ะพี่เหลน